กิ๊กหน้าหน่อย ถ้าไม่มีห่วงยางเลยก็ ฮะ มันไม่มีห่วงยางเลยก็ทำแบบนี้ค่ะที่พุงด้วยพ่อที่พุง เดี๋ยวที่ทำให้มิดก่อนเดี๋ยวพุ่งเหรอนี่ไอติมเลยคือไอติมเลื่อนไปไอศครีมอะไรอ่ะไอศครีมช็อกโกแลตหรือว่าไอศครีมสตรอเบอรี่ พอหรือยังใช่ นี่น้องอะไรอ่ะนี่เราหนูชื่ออะไรคะ น้องเพลง น้องเพลงกำลังเล่นอะไรเล่นสายกบหนูจะลุกไหวไหมนะ เท้าอีกแล้ว ไหนอ่ะเอาเท้าปลุยนะ ไหนอะ ยังไม่พอหายไปแล้ว พ่อ ขา เดินไปเลย หนึ่ง สองเก้าเก้า สิบยกขึ้น อย่าขึ้นจะได้ไหมอยากขึ้นเองก่อนนะพยายามก่อน เอาอยู่อ่ะฮะ ออกจากกันเลยเนี่ยมันออกจากไข่เลยมันออกจากดักแด้เลยมันขึ้นนั่นเอากระพริบตาเอาลงไปล้างตัวในทะเลเลยไปฮะจริงเหรอเอาลงน้ำลงน้ำ ลงไปอีก ลงมาอีกเอาลงติดคอเลยมาเดี๋ยวลงมาเองเลยนั่นก็เดี๋ยวไม่ระวังลงมาอีกเอาเพื่อล้างตัวไปชุดสนุกจังเลย กินน้ำทะเล น้ำทะเลเป็นยังไงบ้างครับ เค็ม พูดของใครได้เนาะพูดของขายได้เนาะไอติมว้าวย่าเสียดายจังอยากกินไหมอยากไหม โอเคไหม โอเค มาตีตัวว่ายน้ำหรือว่ายน้ำหรือมาว่ายน้ ไปถึงทุ่ง ำตีตัวก่อนมานั่งไหนก็ได้นั่งไหนหรือนั่งค่ำ น้ำหา เอาเพื่อจับได้น้ำทำไปน้ำดิเอาหน่อยไหนได้เอาหน่อยไหนได้เอาไปปลาได้ตีน้ำได้ว่ายน้ำเป็นหรือยังเนี่ยยังกำลังคว่ำเอาตีตัวลองทำเองมือจับได้ไหมยังตื่นไหมทำแบบนี้เอามันพอเลยเหรอ